สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสัญญาณการขโมยของเทคโนรุ่นซูเปอร์ทูเวย์ครับเทคโนรุ่นซูเปอร์ทูเวย์ที่มีแบบสำรองนะครับชุดหนึ่งประกอบด้วยกล่องคอนโทรลไซเรนรีโมท2ตัวครับรีโมท2ตัวชุดสายนะครับชุดสายเฉพาะรุ่นนะครับผมแต่วันนี้เราจะมารีวิวรุ่น Honda Super Club ครับ Honda Super Club นะครับเพื่อไม่เสียเวลาผมได้ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วนะครับเหมือนกันแต่ตอนนี้จะมาสาธิตการใช้งานนะครับผมติดไปแล้วนะครับเพื่อไม่เสียเวลาไม่งั้นจะเสียเวลานานครับมีรีโมท2ตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว two way รีโมทจะร้องได้สั่นได้ครับอันนี้สาธิตนะครับปกติแล้วทั่วไปเราก็จะล็อกเสียงดัง1ทีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับผมกดล็อกครับดูข้างหน้านะครับกดล็อกปุ๊บไฟเลี้ยวกระพริบเสียงไซเรนดัง1ทีครับอันนี้ล็อกรถแล้วครับใครล็อกกด1ทีเหมือนกันปุ่มที่2ครับอันนี้ใครล็อกนะครับผมปุ่มที่3คือปุ่มฉุกเฉินหรือปุ่มหารถกดปุ๊บดังกดอีกทีดับครับกดอีกทีดับไม่ว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่หรือไม่นะครับไม่เป็นไรอันนี้ปุ่มที่4คือปุ่มสตาร์ทรถสำคัญมากนะครับดูให้ดีนะครับผมของเทคโนจะมีการหน่วงเพื่อให้ไฟเข้าระบบให้หัวฉีดทุกอย่างทำงานเรียบร้อยถึงจะสั่งสตาร์ทนะครับกด2ทีครับผม2ทีครับไม่กระชากทันทีไม่กระชากทันทีนะครับผมจะมีการหน่วงประมาณช่วงหนึ่งเพื่อให้ไฟเข้าระบบก่อนตอนนี้รถติดแล้วครับขี่ไปได้เลยครับไปได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจครับไม่ต้องใช้กุญแจตอนนี้รถติดเลยครับตอนนี้เราต้องการดับเครื่องกดปุ่มที่2ครับถ้าล็อกทั่วไปแล้วมันจะดังเป็น2สเต็ปนะครับสเต็ปแรกจะเตือนอยู่ประมาณ4วิแล้วก็จะหยุดดูเชิงนะครับแต่ถ้าภายใน15วิมีการสเต็ปมีการขยับครั้งที่2ก็จะร้องเป็น15วินะครับตอนนี้เรากด1ก่อนนะครับสเต็ปแรกกดล็อกรถล็อกถ้าใครมาถูกรถหรือจะมาขยับอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้คุณครับ4วิครับหยุดไปแล้วครับแต่ตัวรีโมทยังร้องอยู่ครับ4วินะครับผมแต่ถ้ามีขยับครั้งที่2ภายใน15วิสัญญาณจะร้องเข้าสเต็ป2ดังยาวแล้วครับจะดังยาวนะครับตอนนี้เรากลัวว่าไซเรนเราจะดังหนวกหูคนอื่นเราสามารถล็อกเงียบได้กดปุ่มแช่นะครับไม่มีการร้องเงียบไม่มีการร้องปิดก่อนนะครับเงียบไปเลยกดค้างไว้ครับไฟเลี้ยวกระพริบเนี่ยล็อกเงียบแล้วครับระหว่างนี้ถ้ามีใครมาขยับรถหรือจะขโมยรถครับจะลองจะมาเตือนที่ตัวรีโมทด้วยเสียงและสั่นแต่ตัวรถไม่ร้องนะครับตัวรถเงียบสนิทมันดังที่นี่อีกทีนะครับจะลองดูนะครับไฟเลี้ยวจะกระพริบแล้วมาดังที่ตัวรีโมทไซเรนไม่ดังนะครับมาแจ้งเตือนที่ตัวรีโมทด้วยเสียงและการสั่นขับที่รถนะครับโอเคระหว่างที่ล็อกเงียบหรือล็อกครับตอนนี้ล็อกเงียบนะครับกดค้างไว้ครับรถล็อกเงียบอยู่นะครับครับดังนี้จะดีหมดแทนระหว่างนี้ไม่ว่าล็อกเงียบล็อกดังเขาจะเหล็กตัวทีกุญแจผีแม้กระทั่งกุญแจของมันนี่ครับของแท้มันมาเปิดครับดังด้านนี่นะครับดังครับจะร้องยาวเลยครับผมนะครับไม่ว่าล็อกเงียบล็อกดังจะร้องยาวครับแต่ถ้าสมมุติเราลืมล็อกตอนนี้ใครล็อกนะครับใครล็อก
เราลืมล็อกถ้ามีใครกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือกุญแจของมันเองเราจะมาขโมยรถเราสตาร์ทไปครับรถสตาร์ทได้นะครับระหว่างนี้ถ้าเราเห็นหรือเราทันสามารถตัดระบบไฟได้ทันทีนะครับดูนะครับกดปุ๊บล็อกแล้วก็ตัดไฟเลยไซเรนดังด้วยไฟเลี้ยวกระพริบครับไปไม่ได้ครับรถจอดเลยครับครับแล้วรถเรายังมีระบบออโต้ล็อกอีกถ้าเพื่อป้องกันเราลืมอย่างเมื่อกี้ครับถ้าเราลืมเข้ากุญแจผีเล่นตัวทีถ้าขี่ไปแต่เราไม่ให้หนึ่งสเต็ปนั้นแล้วครับเราสามารถตั้งออโต้ล็อกได้กุญแจครับเดี๋ยวนะครับตั้งออโต้ล็อกคือกดปุ่มสายฟ้าค้างไว้เสียงไซเรนดัง1 ทีครับอันนี้ระบบออโต้ล็อกทำงานนะครับไม่ว่าจะสตาร์ทด้วยรีโมทหรือไม่ว่าสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับครับสตาร์ทด้วยรีโมทหรือสตาร์ทด้วยกุญแจดับเครื่องตอนนี้เราลืมล็อกครับรีบครับลืมล็อกไม่ได้ล็อกครับเอากุญแจออกแล้วไปเลยไปธุระเลยระหว่างนี้ถ้าเราไม่ลืมเราสามารถล็อกได้แต่ถ้าเราลืม15 วิครับมันก็จะล็อกให้เราเองเลยดูนะครับ15 วิมันจะล็อกเลยจับล็อกดังเหมือนกับเราล็อกเองถูกรถเหมือนกันครับดังกุญแจผีตัดไม่ได้ครับทุกอย่างตัดระบบหมดเลยฮะป้องกันรถเราหายนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือดีที่สุดรีโมทตัวใดตัวหนึ่งถ้าหายหรือถูกขโมยสามารถซื้อเฉพาะตัวรีโมทไม่จำเป็นต้องยกชุดเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับครับไม่จำเป็นต้องยกชุดเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับผมนะครับรายละเอียดมากกว่านี้เชิญติดต่อเทคโนได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ